ครับวันนี้ผมจะมาสอนปั้นโค้งๆนะครับเห็นประตูไหมครับผมจะมาสอนปั้นโค้งๆครับ แบบโค้งแบบระดับนี้3 มุม2 ประตู2เลยครับรอเก็บเลย รอดูนะครับว่าผมมันจะ ทำไป เก่งขนาด ทำ ไหน เพี้ยอะไรทำเพื่ออะไร ถ้าเข้านี่เกณฑ์เว้ย โอ้ย โอ้ ถึงมันไม่สูงแต่มันก็เข้านะครับ ทุกคน โอ้ ผมอยากจะบอกว่าผมโคตรเก่งอ่ะเอามาไม่เชื่อใช่ไหมมาเบาๆเบาๆเดี๋ยวกูดูทรง เบี้ยวไอ้เหี้ย อ่ะต่อไปเรามาดูเสาแรกกันครับ ตรงนี้นะลิศไม่มีเนมไม่ต้องพูด โอ้ย